วัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับช่องอ้ออินพินชยานะคะวันนี้พินจะพาทุกคนล่องเรือหางยาวชมวิถีชีวิตริมคลองของชาวกรุงเทพเริ่มต้นที่ตลาดคลองลาดมะยมโซน7นะคะ8 โมงเช้าเลยทริปนี้ราคาประหยัดมากเพียงคนละ199 บาทเท่านั้นโปรแกรมจะเริ่มจากตลาดน้ำคลองลาดมะยมนะคะแล้วก็ล่องเรือไปเรื่อยๆตามคลองลัดตะเหนียวค่ะแล้วก็พอถึงแยกคลองบางน้อยนะคะก็เลี้ยวซ้ายค่ะวิ่งล่องไปเรื่อยๆตามคลองบางน้อยนะคะไปจบที่ตลาดน้ำวัดสะพานค่ะBring the funk back. ถึงวัดสะพานแล้วนะคะนั่นก็แสดงว่าเราใกล้จะถึงตลาดน้ำวัดสะพานแล้วค่ะเรือจอดที่แรกที่นี่นะคะเช้าเลยค่ะประมาณ8 โมงครึ่งก็ถึงแล้วเป็นคาดว่าเนื่องจากเป็นช่วงเช้ามากๆค่ะร้านค้าก็ยังไม่ค่อยเปิดตรงนี้เป็นผัดไทยนะคะอร่อยมากเลยแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดค่ะเราก็เริ่มจากการไปไหว้พระกันดีกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะพี่มาเจอขนมจีนหม้อดินน่ากินมากเลย เที่ยวเลยค่ะ การ
น้ำเงี้ยวจานนี้ 45 บาทเท่านั้นเลยค่ะของพี่หน่องเขาเลือกรับประทานแกงเขียวหวานนะคะน่ากินสุดๆเครื่องเคียงประกอบไปด้วยถั่วงอกไข่ต้มหัวปลีแตงกวาถั่วฝักยาวแล้วก็ผักกาดดองค่ะเรารีบกินใหญ่เลยนะคะเพราะกลัวว่าเรือจะออกก่อนกลัวจะกินไม่ทันนั่นเองรสชาติอร่อยค่ะให้ความรู้สึกว่ากินอาหารไทยแท้เลยพอสมาชิกทัวร์พร้อมแล้วเราก็จะเริ่มเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางถัดไปนะคะนั่นก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญขอบคุณนะคะกรุณากดติดตามหรือกด Subscribe ไว้เพื่อรอ EP ถัดไปค่ะ